นี่ตัวหนึ่งนะตัวรวมผมว่ากันหนึ่งไม่ได้หน่อยกันเท่าแล้วเดี๋ยวเลยพี่ว่าพี่ขอพี่ขอพี่บ้านพี่ขอพี่บ้านพี่ว่าความไม่ได้ฟังเด็กเลยผมให้เขาน้ำตรงอยู่เรื่องนี้มันจบได้เลยนี่มันสนามแบบนี้เห็นเกียบอยู่ก็มันใหม่มาท่านใหม่นะครบลูกมันไม่ได้เลยมีลูกลูกมีหมดเลยวิ่งหิ้วจะกินลูกลูกนี่ลำเว้ยขึ้นลำมาเข้ามาและเยี่ยม
สัตว์มีแต่ข้างในคนพรเนาะเขาจะพูดถึงพรเนาะข้างอย่างนี้ข้างนั้นยืนใจอยู่เขาเป็นอะไรยิ้มแก่ก็เหล็กแก่เฮ้ยเรื่องเดียวนะยังเฮ้ยเงี้ยวเราฟังหรือยังจีวะเฮ้ยแล้วเงี้ยวแล้วไปแก้วไว้ใหม่ยีนิดเดียวยังอ่อนลงยีเนี่ยไม่ต้องโกบัวสีเหลืองตัวแบบจับมันนะ
ไม่หลอกเร็วนี่โอ้ยใครที่บอกรับอยู่ในนั้นแล้วตัดเลยแต่แล้วมันไม่ทำหรอกถ้ามันนั่นนี่แหละดึงนั่นแหละดึงน้ำเลยได้ลำผมว่าผมไม่ถ่ายเลยนี่โบสอนรับอยู่ในนั้นแล้วตัดเลยแต่แล้วมันไม่ทำหรอกถ้ามันนั่นนี่แหละดึงนั่นแหละดึงน้ำเลยได้ลำผมว่าผมไม่ถ่ายเลยนี่โบสอนคือเรียบมันก็แหนเอาเข้าไป
แดงไม่โดนแดงนั่น
เหรียญน้อยก็ได้ตกแต่งโดยช่างแอร์จังหวัดอุบลราชธานีเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมนั้นก็เป็นเรือวัดเวรุวันวนารามอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเรือทั้งสองลำวิ่งแล้วเรือเที่ยวนี้ทิ้งด้วยอันดับที่3ประเภทเรือกอแบบผลเดียวจบเราจะได้รู้ผลในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้มันเป็นทำซี่จับตาดูแล้วพี่น้องเรือทั้งสองลำนิ่งเอาการตีตรงบอกนิ่งออกมาแล้วตอนนี้เรือชิงก้นราชดาในเที่ยวที่23เป็นการป้องกันระหว่างเรือในร่องน้ำแดงในนามของเจ้าแม่ธรรมเนียม89เจ้าแม่ธรรมเนียม89อยู่ในร่องน้ำแดงพบกับเรือดีเรือนั้นจากจังหวัดศรีสะเกษอยู่ในร่องน้ำเงินในนามของธิดาของใครมาดูซิว่าใครจะอยู่ใครจะไปเอาเลยยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเที่ยวนี้เจ้าแม่ธรรมเนียมไม่ย่อไม่ถอไม่ถอยสับบทขยี้เอาละเว้ยธิดาของใครแปลว่ายังไงเอาละเว้ยยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าใครจะอยู่ใครจะไปในเมื่อเจ้าแม่ธรรมเนียม89รับบทรับเดือดรับเสียงรับสีรับหนีมาจ้าหนีได้หนีไปเจ้าแม่ธรรมเนียมไม่ย่อไม่ถอไม่ถอยนายห่วงพ่อนายทางบทบอกใครธรรมเนียมแล้วก็รวดเข้าเส้นชัยลอดใต้สะพานด้วยโอ้ยมีหัวใจครับพี่น้องทีมที่3ประเภทกอรับผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่23กิ่งที่3กอร่องน้ำแดงเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89จากจังหวัดร้อยเอ็ดกับเรือในร่องน้ำเงินธิดาหอมไก่จากจังหวัดศรีสะเกษกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงแดงให้กับเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89จากจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นผู้ชนะครับพี่น้องเอาละครับเราก็ได้อันดับที่3ประเภทกอครับเรือธรรมเนียมและอันดับที่4ครับเรือธิดาหอมไก่จากจังหวัดศรีสะเกษครับต่อไปครับเรือในเที่ยวชิงชนะเลิศก็จะเป็นการพบกันระหว่างเรือในร่องน้ำแดงเจ้าแม่คำเรือพบกับเรือในร่องน้ำเงินหงส์เหินฟ้าเทพประทุมทองต่อรายงานผลการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผลการแข่งขันที่ผ่านมาแล้วนะครับผลการแข่งขันเรือยาวประเพณี40 ฝีพายประเภทขอครับ
ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เรือหนุ่มเมืองน้ำดำลำดี้นะครับจากกำมะลาไสกาฬสินธุ์นะครับอันดับที่2เรือพญานคราชจากอำเภอกำมะลาไสจังหวัดกาฬสินธุ์ ฝ้าเบิดแห้งแล้วน้ำเต็มนี้ก็ใส่ ปุ๊บไก่ ออกจังมือเศร้านี่เตืองามเลย ออกไม่เท่านะ ยกล้อมาเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนี้ปุ๊บไก่ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนี้นี่ออกนี่เดี๋ยวนี้ข้ามเคลื่อนเดี๋ยวนี้ข้ามเคลื่อนตัวนิดตัวหลายตัวเลยข้ามเคลื่อนผมเนี่ยผมมีข้ามเคลื่อนให้นะครับผู้สั่งการกันนั่นอยู่เปลี่ยนนะผมเบิ้งมาเดี๋ยวดิเบิ้งรอบเดียวป่ะรอบเดียวเฮ้ยน้ำเงินเลยแดงน้ำเงินเดียวแดงเนี่ยว่าเนี่ยมันไหลดีเลยยี่ไหลดีเลยบางเนี่ยมาสาวเดียวเลยนี่มาสาวเดียวเลยนี่เลยท่านเดียวไม่เลยต้องเที่ยวท่านนี่บางเนี่ยแดงนี่เลยแดงนี่เลยมาสาวเดียวเห็นป่ะมาเลยมาเลยนี่เห็นป่ะเลยมาแขนยับบอก ต้องเที่ยวมันจะเรียนบอกว่าอย่าต่อยคำเพื่อรุ่นเดียวเดี๋ยวว่ารุ่นเดียวอ่ะว่ารุ่นเดียวว่ารุ่นเดียวว่ามันอยู่เมี่ยงพวกนั้นว่าฮักอ่ะน้ำเลยอ่ะผมอยู่เมี่ยงพวกนั้นเมื่อกี้แข็งเลยที่นั่งอยู่แจ้งกันมันแล้วจอดยังไงบอกอย่าได้พบอาหารอย่าได้พลาดเช็คกี่ตลอดนี่ไปได้ยังได้ก็ได้นี่การในบ้านนาจูครับมาชมเรือยาวแข่งเรือเก็บครับพ่อธรรมชาติตามทางแข่งเรือคนตาเดี๋ยวให้นี่พี่น้องทำงานพวกปลอดภัยเลยไปเป็นผู้จัดการเรือในห้วยกอนะครับเรือยาวกลางขนาด40 ฝีพายนะครับที่อยู่ในส่วนของห้วยกอนะครับ
ผู้จัดการเรือธิดาหอมไกรผู้จัดการเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89ผู้จัดการเรือเหินหงฟ้าผู้จัดการเรือเจ้าแม่คำเกลือเชิญบนเวทีเลยครับ แถวหนาสองแถวมี2แถวมาหมวกเขาไปยืนที่คุณนั่งคุณ2แถวขวาอยู่หน้าขวาอยู่หลังถึงแล้วขวายัดไปนั่นนะขวาแล้วขวาเวลานั่นมอบตรงนี้เลยงานมันหมดเวลาเดี๋ยวรับขอเชิญให้ท่านกำนันดาวประทุมชัยกำนันตำบลท่าตูมเป็นผู้มอบครับสำหรับท่านผู้จัดการเรือทุกลำนะครับรับรางวัลแล้วให้ท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับต่อไปเป็นผู้จัดการเรือแม่บัวลอยนะครับขอเชิญท่านกำนันดาวเป็นผู้มอบอีกนะครับเชิญครับก็รอคือรอจังหวะรองชนะเลิศอันดับ1นะครับถ้วยขอได้แก่เรือพญานาคราชขอเชิญตัวแทนจากสภ.ท่าตูมครับเป็นผู้มอบครับได้แก่เรือพญานาคราชนะครับกับรองชนะเลิศอันดับ1ถ้วยขอได้แก่เรือพญานาคราชเดี๋ยวครับตัวแทนจากสภ.ท่าตูมเป็นผู้มอบนะครับครับรางวัลต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศถ้วยขอนะครับได้แก่ทีมเรือหนุ่มเมืองน้ำดำขอเชิญท่านปลัดประมุขแพงคำปลัดตำบลท่าตูมเป็นผู้มอบเชิญครับตรงนั้นแหละลำดับต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลการแข่งขันเรือยาวมาตรฐานขนาดกลางถ้วยกอขนาด40ฝีพายนะครับรองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่เรือธิดาหอมไกรมอบโดยท่านปลัดประมุขแพงคำปลัดอบต.ท่าตูมเชิญครับพร้อมถ้วยเกียรติยศด้วยนะครับมอบถ้วยต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ถ้วยกอนะครับได้แก่เรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89นะครับผู้มอบเป็นถ้วยของท่านนายอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับได้แก่เรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89ผู้มอบขอเชิญตัวแทนจากสภ.ท่าตูมครับครับเป็นถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลนะครับเป็นรองชนะเลิศอันดับที่2การมองมาครับต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1นะครับรับเงินรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลเป็นเรือหงเหินฟ้าประทุมทองผู้มอบท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมท่านสิงห์ทองชัยนำพาเชิญครับสำหรับถ้วยรองชนะเลิศเป็นถ้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือยาวมาตรฐานขนาดกลางถ้วยกอนะครับ40 ที่พายของสนามท่าตูมวารินในปีนี้นะครับได้แก่เรือเจ้าแม่คำเคือจากจังหวัดมหาสารคามได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2562 พร้อมเงินรางวัลและถ้วยรางวัลขอเชิญท่านกำนันดาวเป็นผู้รับเชิญครับขอเสียงปรบมือครับรับรางวัล ครับเป็นทนายกมอบเงินรางวัลด้วยนะครับครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติตลอดจนผู้จัดการเรือทุกลำนะครับที่ท่านได้นำเรือเข้ามาทำการแข่งขันในปีนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับปีหน้าฟ้าใหม่ก็ครับคงจะได้รับความร่วมมือจากผู้จัดการเรือทุกลำนะครับได้นำเรือเข้ามาทำการแข่งขันเพื่อสร้างความสนุกสนานนะครับตลอดจนในการแข่งขันเรือในวันนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับงานทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีทุกท่านในที่นี้ตลอดทั้งหน่วยงานราชการต่างๆช่วยกันจึงทำให้งานนี้สำเร็จรุ่งไปด้วยดีสิ่งที่สำคัญก็อยากฝากถึงทีมเรือเรื่องชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับเรื่องสำคัญก็คือความสมัครสามัคคีหวังว่าปีต่อไปก็คงจะได้ชมฝีมือดีๆของทีมเรือเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามจังหวัดใกล้เคียงได้ชมอีกต่อไปก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกๆคนทุกท่านนะครับได้เวลาสมควรขอปิดการแข่งขันเรือยาวไหลเรือไฟที่ตำบลท่าตูมครับ